สวัสดีผู้ดำเนินรายการสวทยโสธรทั้งสองท่านนะคะสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกพื้นที่ค่ะวันนี้ยังคงอยู่ในเรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะซึ่งทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครพนมก็ได้สรุปสถานการณ์วาตภัยที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่18ถึง19มีนาคม2560ที่ผ่านมาค่ะพบความเสียหายใน5อำเภอ7ตำบล17หมู่บ้านรวม67ครัวเรือนนะคะแล้วก็วัดอีก3แห่งได้แก่พื้นที่อำเภอท่าอุเทนอำเภอนาทมอำเภอธาตุพนมอำเภอศรีสงครามและอำเภอนาว่าแต่ว่าไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะซึ่งเบื้องต้นได้ประสานความช่วยเหลือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นที่เรียบร้อยค่ะนายเดชบำรุงหงส์นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.จังหวัดนครพนมนะคะบอกว่าในช่วงนี้จะต้องฝากพี่น้องประชาชนได้เตรียมรับมือพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นอีกค่ะโดยเราฟังข่าวสารจากทางราชการที่มีการแจ้งเตือนอย่างต่อเนื่องซึ่งทางจังหวัดนะคะก็จะได้มีการแจ้งไปยังอำเภอท้องถิ่นตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านให้มีการเตรียมพร้อมรับมือและระมัดระวังพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในช่วงนี้ค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะทางปภ.ก็ได้มีคำแนะนำบอกว่าเมื่อเกิดพายุนะคะให้ปิดประตูหน้าต่างให้แน่นหนาหรือถ้าปิดไม่ได้นะคะก็ให้ตอกตะปูเอาไว้เลยนะคะเพื่อไม่ให้ลมพัดเข้าบ้านเพราะว่าถ้าลมพัดเข้าบ้านได้นะคะก็อาจจะยกหลังคาบ้านไปด้วยได้ที่สำคัญควรตัดแต่งกิ่งไม้ที่ใกล้บ้านและที่เห็นว่าอันตรายนะคะเพื่อป้องกันการหักโค่นทับบ้านเรือนไว้ด้วยโดยในช่วงนี้ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ช่วยกันสอดส่องดูแลในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งไม้ข้างทางค่ะนอกจากนี้นะคะสิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกเรื่องนึงก็คือการขับขี่ในช่วงฝนตกลมแรงนะคะจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าถนนจะมีความลื่นมากๆนะคะและทัศนวิสัยในการขับขี่ก็จะไม่ดีด้วยที่สำคัญค่ะอาจจะมีกิ่งไม้หักลงมาทับรถได้ซึ่งหากเป็นไปได้นะคะทางปภ.ก็ขอแนะนำให้เลี่ยงเส้นทางที่มีต้นไม้ปกคลุมในช่วงที่มีฝนตกลมแรงหรือถ้าจำเป็นจะต้องผ่านจริงๆนะคะก็ขอให้ระมัดระวังด้วยการไม่ขับรถเร็วค่ะสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดนครพนมถ่ายภาพภาวินีเทพคำรามสวทนครพนมรายงาน